สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งนะครับวันนี้เราก็จะนำเอาตัวนาฬิกายี่ห้อ Perry Ellis มารีวิวให้ดูกันนะฮะผมก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะแบบไม่เคยรู้จักไม่เคยได้ยินยี่ห้อนี้มาก่อนเลยนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้รู้จักยี่ห้อนี้นะครับจนกระทั่งเนี่ยไปเห็นภาพหลายๆภาพจากบล็อกเกอร์สายท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะมีการถ่ายรูปแบบเวลาติดข้อมือสวยๆใช่ไหมฮะชงชาดื่มกาแฟอะไรแบบนี้ผมก็จะเห็นเรือนนี้อยู่บ่อยครั้งแล้วก็มีโอกาสไปค้นหาข้อมูลดูว่ามันคืออะไรนะครับสุดท้ายก็มาค้นเจอนะครับว่ามันคือยี่ห้อ Perry Ellis ซึ่งเป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับมันเป็นแบรนด์เสื้อผ้านะครับแล้วก็ขายพวกอิสเซอรี่อย่างเช่นพวกนาฬิกาเครื่องประดับด้วยอะไรประมาณนั้นนะฮะคงเหมือน H&M อะไรแบบนี้ที่มันมีขายแบบหลากหลายสไตล์มากๆเลยโดยรุ่นที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงของยี่ห้อนี้นะครับก็คือรุ่น Decagon หรือว่าตัวนี้นี่แหละฮะที่เราจะมาให้ดูกันในวันนี้นะครับในกล่องก็จะมีป้ายเป็นป้ายพลาสติกมาให้นะครับแล้วก็มี Warranty Card เป็นการ์ดเล็กๆแบบนี้เก็บอุปกรณ์ไปก่อนนะครับเจ้าตัว Decagon จาก Perry Ellis เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันรู้สึกคุ้นๆนะฮะว่านาฬิกาตัวนี้หน้าตามันไปคล้ายกับบางแบรนด์ที่เราอาจจะเคยผ่านตามมาบ้างก็คือนาฬิการุ่นหนึ่งของแบรนด์ Bulgari ที่ชื่อรุ่นว่า Octo นะฮะผมจะขึ้นรูปข้างๆนี่เลยพอขึ้นรูปข้างๆนี้เสร็จปั๊บเนี่ยหลายๆคนร้องอ๋อละนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีความใกล้เคียงกันมากพอสมควรแต่อย่าง Bulgari Octo เนี่ย Octo เนี่ยมันแปลว่าเลข8นะฮะหมายความว่าตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยมันก็จะมีเหลี่ยมมุมอยู่8เหลี่ยมถ้าเกิดลองนับดูนะครับแต่อย่างรุ่นนี้มันชื่อ Decagon Deca เนี่ยมันแปลว่าเลข10 Decagon เนี่ยมันก็คงจะมีความหมายมาจากโพลีกอน10เหลี่ยมอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามีความประหลาดอย่างหนึ่งตรงที่ผมมาลองนับดูแล้วนะฮะไอเหลี่ยมมุมด้านนอกของเขาเนี่ยที่มันควรจะมี10มุม10เหลี่ยมเนี่ยคือผมนับได้12นะครับซึ่งดูจากหน้าปัดแล้วเนี่ยยังหาจุดที่มันเป็น10เหลี่ยมไม่เจอนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มองออกว่ามันเป็น10เหลี่ยมยังไงเนี่ยรบกวนเลยนะฮะคอมเมนต์มาให้หน่อยว่าต้องดูยังไงนับแบบไหนอะไรยังไงนะครับลองดูถ้าเกิดใครที่นับได้ฝากคอมเมนต์กันมานิดนึงนะฮะตัวนาฬิกาเนี่ยเป็นระบบคอร์สมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับที่มีการตัดเข็มวินาทีออกไปทำให้เราจะไม่เห็นการ movement ของเข็มวินาทีทีละ1ช่อง1ช่องแบบเนี้ยมันก็จะไม่กวนสายตานะฮะบางคนอาจจะอยากให้มีเข็มมันเดินให้เห็นอะไรแบบนี้แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่าอยากให้มันเรียบๆคลีนไม่ได้มีการขยับเข็มทีละช่องแบบนี้ฟังก์ชันก็จะมีวันที่อยู่ด้านล่างนะครับช่องเดียวเล็กๆเลยนะฮะวัสดุตัวเรือนของเขาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เนียบเท่านาฬิการาคาหลายๆหมื่นอะไรแบบนั้นนะฮะตัวเรือนเนี่ยเดี๋ยวลองวัดให้ดูนะฮะว่าขนาดความกว้างเท่าไหร่ขนาดความกว้างของตัวเรือนเนี่ยอยู่ที่42มิลพอดีเป๊ะนะครับแล้วก็ความบางของตัวนาฬิกาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9.6 มิล 9.5 มิลอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ถือว่าไม่หนาไม่บางกลางๆนะฮะแล้วก็ขนาดความกว้างตัวเรือนเนี่ยถือว่าเริ่มจะใหญ่ละแต่จริงๆเนี่ยมันมีรุ่น45มิลด้วยนะครับอันนั้นผมลองไปทาบที่ร้านดูละใส่ไม่ค่อยได้นะฮะ42เนี่ยผมว่าเริ่มเต็มแล้วก็กำลังพอดีละตัวสายที่มาเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ไม่ได้เด่นมากสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นสายที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็ถ้าเกิดเราลองจับแบบนี้เราลองรูปดูนะฮะมันจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีน้ำหนักคือมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นโลหะที่แข็งแรงทนทานอะไรแบบนั้นนะฮะผมไม่แน่ใจว่าด้านในเนี่ยเขามีการตีโป่งที่บางข้อหรือว่าการทำอะไรบางอย่างเพื่อให้สายมันมีความเบาหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวเคสเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเป็นเหล็กตันๆแข็งแรงนะฮะแต่ตัวสายเนี่ยรู้สึกแอบเบาไปนิดนึงซึ่งก็อาจจะเป็นจุดด้อยจุดหนึ่งของนาฬิกาเรือนนี้นะครับตัวบัคเกิลเนี่ยก็ถือว่าเป็นบัคเกิลมาตรฐานนะฮะล็อก2ชั้น snap ได้ทีนึงแล้วก็ปิดแบบนี้สกรีน Perry Ellis ด้วยถือว่าสวยงามดีเก็บดีเทลได้ดีในระดับหนึ่งเลยด้านหลังเคสแบ็กเนี่ยก็เป็นเคสแบ็กแบบปิดนะครับก็เรียบๆแบบนี้ไม่ต้องโชว์ดีเทลอะไรคือผมติดนิดนึงตรงที่ด้านหลังนาฬิกาเนี่ยมันเหมือนแบบเอาฝาหลังเนี่ยไปยิงเลเซอร์ใช่ไหมครับทำให้ตรงเนี้ยมันจะมีความแบบรู้สึกสักๆอ่ะเนี่ยลองฟังเสียงในการรูปนะฮะคือมันจะรู้สึกสักๆมากๆเลยเวลาแบบเอานิ้วไปรูปเวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยมันจะเกาะข้อมือเราเหมือนอารมณ์เป็นผ้าสักหลาดอะไรแบบนี้ซึ่งผมมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบให้ฝาหลังมันเงาแบบลื่นๆหรือไม่ก็เป็นกระจกไปเลยเนี่ยความรู้สึกมันจะแบบประหลาดน้อยกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะฮะรวมๆแล้วนะครับรุ่นนี้ผมว่ามันเป็นนาฬิกาที่มีดีไซน์ค่อนข้างจะดูดีแล้วก็มีเอกลักษณ์ในแบบฉบับของมันพอสมควรนะฮะแว็บแรกเลยเนี่ยที่ผมเห็นตัวเรือนนี้นะครับด้วยความที่ลักของเขาอะฮะตรงขาตรงนี้มันเป็นลักแบบตัดตรงแบบนี้ชิดตัวเรือนนะครับแล้วก็ขามันยื่นออกมาแบบนี้สายเหล็กของเขาที่มีมาให้เนี่ยตรงคอตรงนี้ฮะตรงเอ็นลิงก์อ่ะมันก็ไม่ได้โค้งเข้ากับตัวเรือนนะฮะมันก็ตัดตรงมาเลยแปลว่าเวลาเราเปลี่ยนสายอะไรก็ตามมาใส่ในนี้มันจะทำให้สายเนี่ยมันเรียบชิดเข้ากับตัวเรือนมากๆนะฮะตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเห็นเรือนนี้เลยเนี่ยผมเก่งไว้เลยว่า
นาฬิกาเรือนนี้มันต้องเป็นรุ่นที่ใส่กับสายยางแล้วออกมาดูดีแน่นอนนะฮะเห็นปุ๊บนี่จินตนาการภาพตอนใส่สายยางสีดำอะไรแบบนั้นไปเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขึ้นข้อมือให้ดูก่อนนะครับสำหรับสายเหล็กพอขึ้นข้อมือเสร็จปั๊บเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นนาฬิกาที่ดูดีเกินราคาไปประมาณหนึ่งเหมือนกันนะฮะด้วยลุคแอนด์ฟีลของมันเนี่ยที่มันมีความแบบไฮเอนด์ใกล้เคียงกับตัวบูเกอรี่พอสมควรนะฮะแน่นอนว่าพอมาสัมผัสจริงๆปั๊บเนี่ยตัวสายนาฬิกามันอาจจะไม่ได้แบบฟีลลิ่งแบบลักชัวรี่ขนาดนั้นนะแต่ว่าการเล่นแสงการสะท้อนแสงเหลี่ยมมุมต่างๆของนาฬิกานะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็เวลาสะท้อนแสงอย่างเงี้ยคือตัวขอบนอกเนี่ยมันจะมีความซันเรย์เล็กๆนะฮะมันก็จะมีความเล่นแสงไปมาหมุนเป็นแบบรัศมีแบบนี้นะครับส่วนหน้าปัดด้านในเนี่ยเรือนนี้เป็นสีแบบเทาเข้มไม่ถึงกับสีดำนะฮะซึ่งมันเป็นเทาเข้มที่มันมีความแบบซันเรย์อยู่ด้วยก็คือสามารถเล่นแสงกับแสงธรรมชาติอะไรแบบนี้เห็นแบบเป็นเงาได้นะครับกระจกมิเนอรัลกลาสธรรมดานะครับไม่ใช่เป็นแซฟไฟร์นะครับถือว่าเป็นนาฬิกา42มิลที่ขึ้นข้อ 5.5 นิ้วของผมเนี่ยได้แบบพอดีมากแล้วก็ไม่ได้ดูล้นแล้วก็ไม่ได้ดูโอเวอร์ไซส์จนเกินไปนะครับใส่ออกมาแล้วดูดีกว่าที่คิดมากๆนะครับเวลาเราจะดึงเม็ดมะยมออกมาเพื่อปรับเวลาเนี่ยมันต้องมีการหมุนก่อนเพื่อให้มันคลายเกลียวของมันนะฮะเป็นการทำให้การล็อกเนี่ยมันแน่นหนามากขึ้นแล้วก็สามารถดำน้ำได้ลึกมากขึ้นนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าดำน้ำได้ประมาณ100เมตรเลยนะฮะก็ลองดูนะครับเดี๋ยวนี้คงไม่ค่อยมีใครใส่นาฬิกาแบบพวกนี้ไปดำน้ำกันแล้วมันอาจจะแบบหมดยุคไปแล้วเมื่อก่อนอาจจะมีบ้างนะฮะเดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วล่ะผมว่านะฮะก็ถือว่าเป็นนาฬิกาแฟชั่นที่ค่อนข้างจะดูดีมากๆในระดับหนึ่งเลยนะครับอาจจะไม่คุ้นยี่ห้อเท่าไหร่นะครับแต่พอขึ้นข้อมือแล้วปั๊บเนี่ยผมว่าหลายๆคนที่เห็นเนี่ยอาจจะต้องเข้ามาทักแล้วก็ถามเลยนะฮะว่ามันคือยี่ห้ออะไรแบบนี้นะฮะข้อดีอย่างหนึ่งด้วยของสายตัวนี้นะครับต้องพูดถึงหน่อยก็คือมันเป็นสายแบบที่มีสลักแบบนี้ฮะเราสามารถง้างสลักลงนะฮะแล้วก็ถอดแบบนี้ได้เลยง่ายมากๆเลยนะฮะอันนี้คือแบบชอบมากเลยถอดสลักลงแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ถอดออกมาได้อย่างง่ายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาสายยางซิลิโคนประมาณนี้นะครับมาลองใส่กับตัวนาฬิกาดูนะครับลักไซส์ของนาฬิกาเนี่ยความกว้างของสายนะครับจะอยู่ที่ประมาณ22มิลใครที่มีสาย22มิลเนี่ยสามารถมาสลับใส่ได้เลยนะครับใส่สายยางให้ดูเส้นนี้ก่อนด้วยความที่รูสำหรับใส่สายของเขาอะครับมันค่อนข้างจะใกล้ตัวเรือนมากๆนะครับเวลาเราใส่สายเข้าไปเนี่ยมันจะได้ความรู้สึกว่าสายมันชิดตัวเรือนมากเหมือนจะเนียนเป็นส่วนเดียวกับตัวเรือนเลยนะครับมันทำให้มันไม่มีช่องว่างระหว่างสายกับตัวเรือนมันจะเห็นน้อยมากๆเลยทำให้มันจะดูเต็มมากๆนะครับพอหมุนกลับมาปั๊บออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะผมรู้สึกเลยว่ามันดูดีขึ้นมากๆเลยนะครับคือผมคงไปกับสายยางนี่แหละเพราะสายยางเนี่ยมันทำให้มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับตัวสายเหล็กมันอาจจะดูตันแล้วก็ดูโมโนโทนไปหน่อยแต่อันนี้มันดูตัดกับหน้าปัดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลองเอาสายยางขึ้นข้อมือให้ดูนะครับออกมาเป็นประมาณแบบนี้สำหรับตัวผมนะฮะผมว่าพอใส่สายยางปั๊บเนี่ยดูดีแบบคนละเรื่องเลยนะฮะดูแพงขึ้นมากๆนะฮะถือว่าสวยงามมากเลยสำหรับการใส่สายยางสีดำแถมนิดหน่อยนะครับมีสายสีเหลืองให้ดูด้วยคือเหลืองประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองใส่กับตัวนาฬิกาให้ดูกันเลยนะครับโอเคพอใส่สายสีเหลืองเสร็จปั๊บนะครับออกมาเป็นประมาณแบบนี้คือพอเปลี่ยนเป็นสายสีจัดๆเนี่ยมันก็จะดูแฟชั่นมากๆเลยนะครับความแพงความลักชัวรี่เนี่ยหายไปหมดเลยบางคนก็อาจจะชอบแบบนี้นะฮะก็เปลี่ยนสายได้ดูสนุกกันดีคือเรือนนี้ไม่ว่าจะเปลี่ยนสายอะไรนะฮะผมว่ามันก็จะค่อนข้างดูดีเพราะว่าตัวสายเนี่ยมันจะชิดกับตัวเรือนแบบนี้ทำให้ไม่เห็นสเปซระหว่างสายกับตัวเรือนสวยงามดีมีสายอีกเส้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวแถมอีกอันนี้เป็นสายแบบสปอร์ตบ้างนะครับที่สั่งมาจาก AliExpress ก็เดี๋ยวลองใส่อันนี้กับตัวเรือนให้ดูนะครับสายยิ่งหนาน่าจะยิ่งออกมาดีนะครับเพราะมันจะยิ่งตันเข้ากับข้อตรงนี้เสร็จแล้วนะครับออกมาเป็นประมาณแบบนี้อันนี้ก็จะดูมีดีเทลของสายเข้ามาหน่อยนะครับทำให้ไม่น่าเบื่อเหมือนสายดำๆตอนแรกนะครับก็สวยไปอีกแบบนะผมว่าอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยพอใส่ขึ้นข้อนะครับก็ประมาณแบบนี้ด้วยดีไซน์ของสายยางรุ่นนี้นะครับมันจะมีความโค้งในตัวของมันด้วยเนี่ยทำให้เวลาขึ้นข้อมือเนี่ยมันก็จะโอบประมาณนี้นะฮะแต่ดูไปดูมาเนี่ยแอบเหมือนยางรถยนต์นิดนึงนะครับก็ลองเลือกลายกันดูว่าจะเอาลายแบบไหนนะฮะแต่ว่าแบบนี้ก็ไม่เร็วเหมือนกันดูสวยงามดีนะครับสุดท้ายนะครับเรื่องของราคานะฮะเรือนนี้เนี่ยขายอยู่ในห้างนะฮะอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทนะครับช่วงที่ผมซื้อเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีลดประมาณ 20% นะครับก็ราคาสุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับถือว่าไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับฟีลลิ่งการใส่แล้วก็หน้าตาที่มันดูดีมากๆนะฮะการที่มันแบบเปลี่ยนสายแล้วมันเปลี่ยนลุคได้ขนาดนี้ผมว่าคนที่มีสายยางหรือว่าสายขนาด22มิลเยอะๆจะเปลี่ยนสายกันสนุกมากๆนะฮะลองไปหาซื้อกันได้นะครับแผนกนาฬิกาในห้างใหญ่ๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีขายยี่ห้อนี้เกือบทุกที่เลยนะครับใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Perry Ellis Decagon นะครับก็
ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อที่ได้ติดตามคลิปใหม่ๆของเราได้ตลอดเวลานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ